สร้างปรากฏการณ์ในแบบเบิร์ดโชว์ตอน Dream Journey Restage ไปแบบสุดประทับใจเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะคะล่าสุดซูเปอร์สตาร์เมืองไทยเบิร์ดธงชัยกลับมาอีกครั้งกับคอนเสิร์ต Singing Bird ครั้งที่ 1 ตอนเพลงตามคำขอที่ทำเซอร์ไพรส์ให้ผู้ที่มีบัตรคอนเสิร์ตเข้าร่วมกิจกรรมOne Ticket One Vote ค่ะร่วมโหวตเพลงตามคำขอที่อยากฟังและยังเป็นครั้งแรกเลยที่เราเนี่ยอาจจะได้ฟังหลายๆบทเพลงเพราะที่อยู่ในใจและยังเป็นบทเพลงที่ไม่เคยถูกนำมาร้องบนเวทีคอนเสิร์ตมาก่อนซึ่งพี่เบิร์ดก็จะมีการคัดเลือก10เพลงจากที่ทุกคนโหวตเข้ามานะคะใครจะเป็นผู้ที่ถูกเลือกก็จะได้เป็น10ผู้โชคดีได้ Meet and Greet ในแต่ละรอบการแสดงกับพี่เบิร์ดด้วย30 อัลบั้มรวมเพลงและอัลบั้มพิเศษหา Singing Bird ครั้งที่ 1ชื่อตอนว่าเพลงตามคำขอมานะครับจะจัดให้จริงๆขอเพียงแต่ขอมาขอเพียงแต่ขอมาจะไปหา17 สตูดิโออัลบั้มคอนเสิร์ต Singing Bird นะคะจะจัดขึ้น2รอบก็คือในวันเสาร์ที่ 3 สิงหาคมรอบเวลา 19 นาฬิกาและวันอาทิตย์ที่ 4 สิงหาคมรอบ 15 นาฬิกาณ Royal Paragon Hall ชั้น 5 สยามพารากอนค่ะระดับแถวหน้ากลายเป็นเพลงที่อยู่ในใจทุกคนมากกว่า 30 ปีผ่านยุคเทปสู่ยุคซีดีจนถึงยุคสตรีมมิ่งสู่ครั้งแรกของคอนเสิร์ตที่